ปียกเลยครับฝนตกหนืดเลยครับมีทั้งซันนี่นะครับอันนี้ส่วนสีส้มฝั่งนั้นก็จะเป็นฮิตาชิที่ตัวนี้เป็นโตมิโก SK 200นะครับก็รถบรรทุกก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับรถวิ่งร่วมดินตรงนี้ก็หนืดนะครับเพราะว่าถ้าฝนตกก็ค่อนข้างที่จะออกตัวลำบากครับพวก10 ล้อสำหรับรถแมคโครก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเป็นรถตักนะครับ